วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food ใบชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำบัตเตอร์ชีสเค้กบลูเบอรี่ครัมเบิลค่ะบัตเตอร์เค้กที่มีส่วนผสมของครีมชีสบลูเบอรี่โรยหน้าด้วยครัมเบิลกรุบกรอบหอมอร่อยน่าทานมากๆเนื้อเค้กนุ่มรสชาติไม่หวานตัดเปรี้ยวด้วยบลูเบอรี่ทำง่ายมากเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกก็มาทำครัมเบิลกันก่อนก็จะมีส่วนผสมของแป้งน้ำตาลทรายและอัลมอนด์ป่นนำทั้ง3อย่างมาผสมรวมกันจากนั้นนำไปผสมกับเนยจะใช้เป็นเนยเค็มค่ะจากนั้นคลุกเคล้าแป้งน้ำตาลอัลมอนด์ป่นกับเนยให้เข้ากันคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันจนมีลักษณะร่วนเหมือนเม็ดทรายจากนั้นจะพักไว้ก่อนโดยนำไปใส่ไว้ในตู้เย็นต่อไปเราก็มาตีส่วนผสมกันเลยค่ะเริ่มจากการตีครีมชีสให้อ่อนนุ่มและกระจายตัวเมื่อครีมชีสอ่อนนุ่มและกระจายตัวดีแล้วเราก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปเราก็จะมาตีเนยค่ะจะใช้เป็นเนยเค็มเปิดสปีดความเร็วกลางค่อนไปทางสูงตีเนยกับครีมชีสให้เข้ากันตีเนยกับครีมชีสให้เข้ากันจนเป็นส่วนผสมเนื้อเดียวกันเมื่อได้แบบนี้แล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมขั้นตอนต่อไปใส่น้ำตาลทรายลงไปตามด้วยเกลือเล็กน้อยจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางค่อนไปทางสูงตีส่วนผสมให้เข้ากันจนขึ้นฟูเล็กน้อยและมีสีอ่อนลงพอได้ประมาณนี้แล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปก็ให้เราใส่ไข่จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองโดยใส่ลงไปทีละ1ฟองจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางค่อนไปทางสูงตีส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมเสร็จแล้วจะก็ใส่ไข่ฟองที่2ลงไปได้เลยค่ะแล้วก็ทำเหมือนเดิมเปิดสปีดความเร็วกลางค่อนไปทางสูงตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมเหมือนเดิมต่อไปก็ใส่ไข่ฟองสุดท้ายตามด้วยกลิ่นวานิลาจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วกลางค่อนไปทางสูงตีส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อตีจนเข้ากันดีเราก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปเราก็จะใส่แป้งร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมจากนั้นใช้ไม้พายคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันจนหมดผงแป้งเมื่อคนตะล่อมเข้ากันดีแล้วจะใส่นมสดลงไปเลยค่ะจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางค่อนไปทางสูงตีส่วนผสมให้เข้ากันตีไปประมาณ1นาทีก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมแล้วก็ตีต่อจนกระทั่งส่วนผสมเนียนเมื่อได้ส่วนผสมที่เนียนดีแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปเราจะใส่บลูเบอรี่ค่ะใช้เป็นบลูเบอรี่สดจะใช้แบบแช่แข็งก็ได้ค่ะจากนั้นก็คนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อคนตะล่อมจนเข้ากันดีก็นำไปเทใส่พิมพ์เค้กได้เลยวันนี้จะใช้เป็นถาดขนาด 7x7x2 นิ้ววางด้วยกระดาษรองอบแล้วก็เทส่วนผสมลงไปทั้งหมดจากนั้นเกลี่ยส่วนผสมให้เรียบเสมอกันเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศหรือใช้ไม้คนเพื่อไล่อากาศแบบนี้ก็ได้จากนั้นก็จะโรยด้วยครัมเบิลที่ทำไว้มากน้อยตามชอบเลยค่ะเสร็จแล้วจะวางบลูเบอรี่ด้านบนเพิ่มความสวยงามวางแล้วก็กดลงไปเบาๆค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบกันได้เลยจะอบที่อุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ45นาทีหรือจนกระทั่งหน้าเค้กเหลืองสวยเมื่อครบเวลาจะทดสอบเปิดเตาแล้วก็ใช้ไม้จิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วถ้าเค้กสุกแล้วเราก็ยกออกจากเตากันเลยค่ะยกเค้กออกจากเตาจากนั้นจะยกเค้กออกจากพิมพ์แล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นบนตะแกรงค่ะเมื่อพักเค้กไว้จนเย็นแล้วเราก็นำมาตัดแบ่งตามต้องการได้เลยค่ะวันนี้จะตัดแบ่งออกเป็น9ชิ้นบัตเตอร์ชีสเค้กบลูเบอรี่คัมเบิลสูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มมากหอมอร่อยไม่หวานมากผ
เพิ่มความเปรี้ยวด้วยบลูเบอรี่สดอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะหากใครชอบบัตเตอร์เค้กชีสเค้กหรือว่าเค้กบลูเบอรี่ต้องลองทำสูตรนี้ดูเลยนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ